คนส่วนใหญ่คิดว่าการฟังเป็นทักษะที่ฝึกฝนได้ซึ่งนั่นก็จริงอยู่แต่ยังมีความจริงอีกอย่างเกี่ยวกับการเป็นผู้ฟังที่ดีที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไปนั่นคือการเป็นผู้ฟังที่ดีมักจะเกิดจากการทำให้น้อยลงไม่ใช่ทำให้มากขึ้นในมุมมองของนักจิตวิทยาที่ได้ทำงานกับผู้คนมากมายที่มีปัญหาในความสัมพันธ์ของชีวิตคู่พบว่าส่วนใหญ่ของปัญหาเกิดจากการขาดทักษะการเป็นผู้ฟังที่ดีบทสนทนาที่สำคัญระหว่างคู่สมรสมักจะจบลงด้วยการทะเลาะกันพวกเขามักวิจารณ์สิ่งที่อีกฝ่ายพูดออกมาหรือไม่ให้ความสนใจมากพอเมื่อคู่ของพวกเขากำลังต่อสู้กับปัญหาต่างๆพวกเขาพบว่ามันยากที่จะฟังอย่างเห็นอกเห็นใจโดยไม่ขัดจังหวะขึ้นมาแต่นี่คือสิ่งสำคัญคนส่วนใหญ่ไม่ได้ขาดทักษะการฟังจริงๆพวกเขาเพียงแค่ถูกครอบงำด้วยนิสัยที่ไม่ดีหากคุณอยากเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้นและมีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นในความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดของคุณพอดแคสต์นิววีรชัยวันนี้เราจะมาเรียนรู้ที่จะจัดการกับนิสัยเหล่านี้ซึ่งมีทั้งหมด5ข้อและกำจัดมันออกไปด้วยกันนะครับนิสัยแรกนะครับที่ควรกำจัดมันออกไปก็คือการฟังแบบไม่ตั้งใจต้องยอมรับกันตรงๆว่าหลายคนไม่ค่อยเป็นผู้ฟังที่ตั้งใจฟังจริงๆในเวลาที่คนอื่นพูดโดยเฉพาะเมื่อเป็นคนที่เรารู้จักมักคุ้นและพูดเรื่องที่เราคุ้นเคยเรามักจะไม่ตั้งใจฟังเท่าที่ควรเราเริ่มคิดว่าเราจะโต้ตอบหรือพูดอะไรกลับไปกับคู่สนทนาของเราเริ่มคิดว่าเราอยากจะทำอะไรหลังจากการสนทนานี้จบลงเราเริ่มคิดว่าคนที่พูดควรจะทำอะไรเพื่อไม่ให้ต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ที่เขาเล่าให้ฟังมาพูดง่ายๆคือเราแทบไม่ได้ตั้งใจฟังจริงๆในสถานการณ์แบบนี้เราจึงเป็นแค่ผู้ฟังแบบไม่ตั้งใจทั้งที่เสียงของเขาเข้าหูเราแต่ความสนใจของเรากลับอยู่ที่อื่นการฟังแบบไม่ตั้งใจคือความสนใจของคุณอยู่ที่ตัวเองการฟังแบบตั้งใจคือความสนใจของคุณอยู่ที่คนที่กำลังพูดหรือคนที่กำลังคุยด้วยเรื่องของการฟังแบบไม่ตั้งใจคนที่เราคุยด้วยเขามักจะรู้สึกได้พวกเขารู้ว่าคุณไม่ได้มีสติอยู่กับพวกเขาจริงๆคุณมองพวกเขาแต่จิตใจหลุดไปอยู่ที่อื่นและนั่นไม่ใช่สิ่งที่ดีที่ควรเกิดขึ้นในวงสนทนาเลยซึ่งแน่นอนว่ามันยากเพราะกับคนที่เป็นผู้ฟังอย่างมืออาชีพอย่างนักจิตวิทยาก็ยังเจอปัญหาเหล่านี้ได้เหมือนกันแต่ถ้าคุณอยากเป็นผู้ฟังที่มีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นและเป็นผู้ฟังที่ดีจริงๆคุณต้องทำความรู้จักทำความเข้าใจกับปัญหาเหล่านี้คุณต้องรู้ว่ามันเป็นจุดอ่อนที่เราทุกคนมีและต้องตั้งใจจริงๆในการจัดการและแก้ไขให้ดีขึ้นเมื่อคุณเห็นว่ามีการสนทนาที่สำคัญกำลังจะเกิดขึ้นให้เตือนตัวเองอยู่เสมอว่าจะต้องเป็นผู้ฟังที่ตั้งใจฟังรักษาความสนใจไว้กับคนที่กำลังพูดและสิ่งที่เขาพูดจริงๆไม่ใช่คิดวนไปวนมาในหัวตัวเองกับเรื่องของตัวเองเท่านั้นแน่นอนว่ามันยากแต่ด้วยการฝึกฝนคุณสามารถเลิกนิสัยการฟังแบบไม่ตั้งใจได้และเป็นผลทำให้คุณมีสติตลอดการสนทนาและเข้าถึงใจของผู้ฟังที่เป็นคนสำคัญในชีวิตคุณได้มากขึ้นมาถึงนิสัยที่2นะครับที่ควรขจัดออกไปคือการให้ความสำคัญกับปัญหามากกว่าผู้คนเราส่วนใหญ่เป็นนักแก้ปัญหาตั้งแต่เราเริ่มเดินได้เราก็เริ่มเข้าสู่โลกของการศึกษาที่เน้นให้เราเป็นผู้แก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพและเราก็ได้รับการตอบแทนอย่างดีตามลำดับจากนั้นส่วนใหญ่ของชีวิตเราก็ใช้เวลามากกว่า40ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆและได้รับการตอบแทนมากขึ้นไปอีกเช่นสวัสดิการต่างๆหรือมาในรูปแบบของเงินเดือนและผลตอบแทนต่างๆแต่นี่คือปัญหาการแก้ไขปัญหาที่เก่งกาจอาจเป็นประโยชน์ในหลายด้านของชีวิตแต่มันมักจะส่งผลลบในความสัมพันธ์ของเราลองนึกถึงสถานการณ์เหล่านี้ดูนะครับเมื่อคู่ของคุณกลับมาบ้านด้วยความเครียดจากงานและคุณได้เริ่มให้คำแนะนำทันทีเกี่ยวกับการจัดการกับหัวหน้าเมื่อลูกของคุณกลัวความมืดและคุณเลยเริ่มบอกเหตุผล15ข้อที่พวกเขาไม่ต้องกลัวความมืดอีกต่อไปเมื่อเพื่อนของคุณกำลังทุกข์ทางอารมณ์การอธิบายว่าพวกเขาไม่ต้องเป็นทุกข์หรือวิตกกังวลเพราะสถานการณ์อาจจะแย่กว่านี้ได้ซึ่งทั้งหมดนั้นอาจจะไม่เป็นผลดีเลยเหตุผลก็คือเมื่อคุณให้ความสำคัญกับปัญหามากกว่าผู้คนคุณจะทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขาเป็นปัญหาซะเองเพราะในที่สุดผู้คนอาจต้องการใช้ประโยชน์จากความเข้าใจและความสามารถในการแก้ปัญหาของคุณแต่ในขณะนั้นที่พวกเขากำลังกลัวโกรธหรือไม่พอใจกับตัวเองส่วนใหญ่แล้วพวกเขาแค่ต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังพวกเขาต้องการรู้สึกว่าคุณอยู่ที่นั่นเพื่อพวกเขาและต้องการเพียงให้คุณเข้าใจ
พวกเขาต้องการรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในความทุกข์ที่แสนจะหนักหนาในเวลานั้นแต่เมื่อคุณเริ่มต้นด้วยการแก้ปัญหาทันทีนั่นกลับทำให้รู้สึกว่าถูกทำให้เป็นปัญหาทำให้คนเหล่านั้นรู้สึกว่าพวกเขาเองเป็นปัญหาหรือว่าการมีปัญหานั้นผิดการวิเคราะห์ของคุณอาจจะถูกทางเทคนิคแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการในขณะนั้นเพราะเมื่อผู้คนกำลังลำบากพวกเขาต้องการคอนเน c ชันไม่ใช่อินฟอร์เมชันหากคุณต้องการเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นในความสัมพันธ์ให้คุณหยุดความสามารถในการแก้ปัญหาชั่วคราวและโฟกัสหรือมุ่งเน้นไปที่คนที่อยู่ตรงหน้าคุณและสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆนิสัยที่3นะครับที่ควรขจัดออกไปคือการหลีกเลี่ยงความเงียบที่ไม่สบายใจคนเราส่วนใหญ่มักจะหลีกเลี่ยงช่วงเวลาที่เงียบและไม่สบายใจโดยสัญชาตญาณซึ่งจริงๆเราไม่ชอบความเงียบในการสนทนาถึงขั้นต้องมีชื่อเรียกมันว่าความเงียบที่น่าอึดอัดแต่นี่คือเรื่องจริงแค่เพราะความเงียบที่ทำให้รู้สึกอึดอัดไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเสมอไปเพราะจริงๆแล้วคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นจะรู้ดีว่ามันตรงกันข้ามเลยด้วยซ้ำความเงียบเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการสื่อสารที่มีความหมายลองนึกภาพสถานการณ์นี้นะครับแฟนของคุณกลับมาที่บ้านหลังจากวันที่ยาวนานปรากฏว่าวันทำงานของเขาหรือเธอเต็มไปด้วยความเครียดและนอกจากนั้นระหว่างทางกลับบ้านยังทะเลาะกับเพื่อนสนิททางโทรศัพท์มาอีกพอเจอกันคุณถามไปว่ามีอะไรผิดปกติไหมและเขาหรือเธอคนนั้นก็เริ่มอธิบายเรื่องราวในวันนั้นและเรื่องที่ทะเลาะกับเพื่อนสนิทมาแต่ทุกครั้งที่เขาอธิบายบางอย่างและหยุดคิดเพิ่มเติมเรากลับรัวคำถามเข้าไปไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ว่าทำไมคุณไม่พูดว่าทำไมคุณถึงรู้สึกกังวลฉันคงรู้สึกโล่งอกถ้าทำแบบนี้ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นคุณถามเขาหรือยังเรื่องนี้ลองนึกดูว่าถ้าเป็นคุณจะรู้สึกยังไงต้องเผชิญกับทั้งความเครียดความไม่พอใจความสับสนและความเหน็ดเหนื่อยกลับมาแต่คู่ของคุณคนที่หวังว่าจะให้ความปลอบโยนกับคุณกลับมาสอบปากคำคุณเหมือนพยานในศาลและแน่นอนว่านั่นทำให้คุณรู้สึกเครียดมากขึ้นไปอีกการคิดและการแสดงความรู้สึกเมื่อคุณกำลังไม่พอใจนั้นแต่มันยากยิ่งกว่าเมื่อคุณรู้สึกกดดันให้ต้องมีคำตอบและการตอบสนองในสิ่งที่ถามเข้ามาตลอดเวลาและแย่กว่านั้นคุณจะรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่เข้าใจคุณและสิ่งที่คุณต้องการในขณะนั้นจริงๆเมื่อคุณไม่ทำให้มีพื้นที่สำหรับความเงียบคุณก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้เกิดความเข้าใจขึ้นเพื่อที่คุณจะเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นๆและเข้าถึงใจใครต่อใครให้มากขึ้นให้เว้นพื้นที่สำหรับความเงียบในการสนทนาของคุณบ้างมันอาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจแต่มันกลับเป็นของขวัญที่แท้จริงสำหรับคนที่กำลังไม่สบายใจและกำลังต่อสู้กับเรื่องราวหนักๆที่เข้ามาในชีวิตจงให้เวลาและพื้นที่กับคนสำคัญของคุณแทนที่จะกดดันให้ได้มาซึ่งคำตอบในทันทีมาถึงข้อที่ 4 กันแล้วนะครับการพยายามแก้ไขปัญหาแทนที่จะให้การยอมรับเหมือนกับหัวข้อที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้คนส่วนใหญ่นั้นชอบที่จะแก้ไขปัญหานั่นหมายความว่าเราชอบหาทางออกให้กับทุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตเมื่อเราเห็นหรือเอะใจว่าอะไรที่เหมือนจะกลายเป็นปัญหาขึ้นมาเรามักจะรีบเข้าไปพยายามหาทางแก้ไขด้วยไอเดียที่ดีที่สุดที่เรามีเสมอปัญหาก็คือไม่ใช่ทุกปัญหาที่ต้องการถูกแก้ไขเพราะอารมณ์ที่ยากลำบากนั้นไม่ใช่ปัญหาที่ต้องการแก้ไขแต่เป็นประสบการณ์ที่ต้องการการยอมรับเมื่อมีคนที่คุณห่วงใยกำลังทุกข์ทางอารมณ์ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คุณจะต้องการช่วยบรรเทาทุกข์นั้นให้เบาลงและช่วยให้พวกเขารู้สึกดีขึ้นแต่เพราะบางสิ่งทำให้รู้สึกไม่ดีไม่ได้หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพียงเพราะแฟนคุณโกรธไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักคุณเพียงเพราะลูกคุณกลัวไม่ได้หมายความว่าพวกเขาอ่อนแอหรือคลี่คลาดเพียงเพราะหัวหน้าของคุณกำลังเครียดไม่ได้หมายความว่าเธอหรือเขาไม่พอใจคุณหรืองานของคุณอารมณ์ที่เจ็บปวดนั้นเป็นสิ่งที่เป็นปกติตามธรรมชาติเป็นการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ยากลำบากที่เกิดขึ้นในชีวิตแต่เมื่อเราพยายามแก้ไขโดยการให้คำแนะนำหรือบอกเหตุผลว่าไม่มีเหตุผลที่จะต้องรู้สึกแบบนั้นเราก็ทำให้ประสบการณ์หรือสถานการณ์สำคัญของคนอื่นนั้นหมดความหมายไปเมื่อคุณพยายามแก้ไขอารมณ์ของคนอื่นคุณทำให้ดูเหมือนว่าความรู้สึกของพวกเขาไม่ถูกต้องซึ่งนั่นกลับทำให้พวกเขารู้สึกแย่มากขึ้นทางออกสำหรับสถานการณ์แบบนี้คือการหยุดพยายามแก้ไขอารมณ์ที่ยากลำบากของคนอื่นและเรียนรู้ที่จะให้การยอมรับแทนการให้การยอมรับกับอารมณ์ของคนอื่นนั้นหมายความว่าคุณแสดงให้เห็นว่าคุณเข้าใจว่าพวกเขากำลังเจอและผ่านอะไรมาและบอกกับพวกเขาว่า
มันเป็นเรื่องที่โอเคนะที่จะรู้สึกแบบนั้นไม่ว่าตอนนี้จะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตามหากคุณต้องการเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้นหรือเข้าใจใจเขาใจเรามากขึ้นคุณต้องพยายามสบายใจกับความไม่สบายใจของคนอื่นบ้างและแสดงให้พวกเขาเห็นว่าไม่ว่าสถานการณ์ในชีวิตจะยากลำบากแค่ไหนมันก็โอเคนะที่จะรู้สึกดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้มาถึงนิสัยสุดท้ายกันแล้วนะครับก็คือการละเลยอารมณ์ของตัวเองลักษณะเด่นของผู้ฟังที่ยอดเยี่ยมคือพวกเขามีความสามารถในการให้ความสนใจกับคนอื่นและปัญหาของพวกเขาโดยไม่ตัดสินแต่มีข้อยกเว้นหนึ่งประการการตรวจสอบอารมณ์ของตัวเองนั้นก็สำคัญเหตุผลหลักที่ทำให้การสนทนากลายเป็นการโต้แย้งหรือการทะเลาะกันในที่สุดคือการป้องกันตัวหากคุณรู้สึกว่าคนอื่นกำลังโจมตีคุณจะเข้าสู่โหมดการโต้กลับซึ่งเป็นการสร้างวงจรแห่งการวิพากษ์วิจารณ์การสร้างความเจ็บปวดของความรู้สึกต่อกันและความเข้าใจผิดแต่สาเหตุที่เราต้องป้องกันตัวนั้นไม่ชัดเจนการป้องกันตัวเกิดจากการที่เราไม่รู้ตัวเกี่ยวกับอารมณ์ของตัวเองมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะไม่ได้คิดถึงใจคนอื่นบ้างในบางครั้งและเราทุกคนมักเป็นแบบนั้นไม่ว่าเราจะพยายามแก้ไหนก็ตามดังนั้นจึงสำคัญที่จะตระหนักว่าเพียงเพราะบางคนพูดสิ่งที่ทำให้คนอื่นเจ็บปวดไม่ได้หมายความว่าพวกเขาตั้งใจทำให้เราเจ็บปวดแต่เพื่อทำความเข้าใจนี้คุณต้องรับรู้อย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณต้องสามารถรับรู้ถึงความโกรธหรือรู้สึกหงุดหงิดที่เกิดขึ้นในตัวคุณเช่นยอมรับมันประเมินที่มาของมันและตัดสินใจว่ามันเป็นสิ่งที่ควรแสดงออกหรือไม่และนั่นก็เป็นเรื่องยากมากๆเหมือนกันเพราะต้องใช้ความฉลาดทางอารมณ์และการรู้ตัวเองอย่างมากแต่นั่นคือสิ่งที่เราควรจะต้องพยายามทำให้ได้เพราะหากคุณถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ที่คุณไม่เข้าใจคุณจะไม่มีวันเข้าใจอารมณ์ของคนอื่นได้มักจะมีคำพูดว่าคุณไม่สามารถรักใครคนใดคนหนึ่งได้จนกว่าคุณจะเรียนรู้ที่จะรักตัวเองแต่สิ่งที่คนน้อยนักที่จะให้ความสำคัญคือคุณไม่สามารถเข้าใจคนอื่นได้จริงๆหากคุณไม่ใช้เวลาเข้าใจตัวเองเพื่อเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นพยายามให้ความสนใจกับคนอื่นแต่อย่าลืมตรวจสอบความรู้สึกของตัวเองบ้างเป็นครั้งคราวด้วยนะครับเรามาสรุปส่งท้ายเนื้อหาในวันนี้กันสักนิดนะครับการเป็นคนช่างเห็นอกเห็นใจเป็นทักษะที่ฝึกฝนได้เริ่มต้นจากการสังเกตตัวเองว่าเรามีนิสัยเหล่านี้หรือไม่จากนั้นค่อยๆฝึกฝนเพื่อแก้ไขสิ่งสำคัญคือต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและอดทนในระหว่างกระบวนการนั้นต่อไปนี้เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับสำหรับการเป็นคนช่างเห็นอกเห็นใจมากขึ้นคือ 1. ฝึกฝนการฟังอย่างตั้งใจโดยไม่ตัดสิน 2. ปล่อยให้ความเงียบอึดอัดเกิดขึ้นบ้าง 3. ยอมรับอารมณ์ของผู้อื่น 4. เรียนรู้ที่จะรู้จักตัวเองขอให้ทุกคนฝึกฝนและพัฒนาทักษะการเป็นคนช่างเห็นอกเห็นใจและการเป็นผู้ฟังที่ดีเพื่อความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้นนะครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับเราในวันนี้หวังว่าทุกคนจะพบกับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆจากเราขอฝากให้เพื่อนๆแบ่งปันความคิดเห็นของทุกคนเกี่ยวกับรายการในตอนนี้ได้ที่ช่องคอมเมนต์และอย่าลืมกดติดตาม YouTube นิววีระชัยเพื่อจะได้ไม่พลาดรายการใหม่ๆจากเราในทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์ขอให้เพื่อนๆมีวันที่สดใสและเต็มไปด้วยพลังแล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปสวัสดีครับ